ครับสวัสดีครับชื่อแบงค์นะครับรับบทเป็นพายุครับในเรื่องบรรยากาศรักครับสวัสดีครับผมเซฟไทยครับรับบทเป็นเลนครับตีความมายังไงครับกับบทนี้ครับบทที่ได้ก็จริงๆเป็นบทของพายุเรนเรื่องบรรยากาศรักซึ่งต้องยอมรับว่าบรรยากาศรักเนี่ยผมยังไม่เคยดูมาก่อนเลยเป็นการแบบเข้าบทโดยที่แบบยังไม่เคยเห็นต้นฉบับก็รู้สึกแบบท้าทายอยู่เหมือนกันครับผม บทยาวซะด้วย ยาวที่สุดใช่ไหม ดูเพื่อนมา 3 เพื่อนตั้งแต่ดูเพื่อนนั่งดูเพื่อนมาผมคิดว่า ทำไมบทคนอื่นสั้นจัง เราน่าจะท้าทายสุดแล้ว แล้วบทผมคือผมต้องไปนอนบนตักพี่เขาแล้วแบบผมก็กิ้งคือแบบท้าทายผมมากครับ ใช่ ก็รู้สึกแบบว่าก็ท้าทายดีครับที่แบบเฮ้ยในความเป็นจริงเราก็แบบไม่ค่อยได้คุยกันแต่แบบว่าพอแบบเป็นในฉากก็รู้สึกว่าก็โอเคครับก็แสดงกันได้ค่อนข้างที่จะได้อยู่ and action โอ้ยพี่ปล่อยผมนะพี่กล้าดีไงทำอะไรกับผมเนี่ยอุ้ยพี่พายุปล่อยร้องอีกสิ ช่วงแรกๆครับที่แบบว่ามีการแบบตีก้นกันมันแบบอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าทุกคนได้เคยดูบรรยากาศรักก็น่าจะเป็นแบบฉากที่พายุเขาแบบจะดุเลนนะครับที่เลนเขาเข้าไปแบบทำตัวให้แบบอยู่ในอันตรายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดุด้วยการแบบตีก้นสั่งสอนเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่พี่กล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับผมอ่ะ พี่พูดอะไรบ้างดิ รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป ผม ถ้าพี่ไม่อยู่ตรงนั้น รู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ขอโทษ ถามว่ารู้ไหมไม่ได้ต้องการขอโทษ อยากเสียอนาคตหรือไง หัดใช้สมองคิดสักบ้างนะต่อให้โง่แค่ไหนก็รู้ ว่างานที่จัดกลางเมืองท้าทายกฎหมาย ไม่มีใครกล้าเอาผิดเนี่ย คนจัดจะมีอำนาจขนาดไหนแต่อีกแค่เด็กโง่คนหนึ่งหายไปมันไม่ยากหรอกนะตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็เคย acting มาแหละแต่ว่าห่างมานานแล้วประมาณแบบ3 ปีได้อะไรอย่างเงี้ยพอกลับมา acting อีกครั้งก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วยิ่งต้องเข้าคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมกับน้องก็ไม่ค่อยได้พูดกันเยอะเหมือนน้องก็เป็นคนไม่ค่อยพูดด้วย ผมก็ยังไม่รู้จักน้องเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้พูดกันเยอะเพิ่งแบบมาลองซ้อมแบบเข้าไดอะล็อกกันวันนี้เลยก่อนเข้าขึ้นมาเทสอะไรอย่างเงี้ยครับไหนบอกว่าโตแล้วไงหรือคิดว่าจะร้องไห้งองแงขอให้พ่อแม่ช่วยเรื่องจนจบเหรอเรื่องบางเรื่องอะแค่คำขอโทษมันไม่พอไงหัดโตซะบ้าง แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ ผมก็แค่อยากจะเอาคืนพี่แค่นั้นเองอ่ะ โง่กลับบ้านได้แล้วไป โง่คำก็โง่2 คำก็โง่ พี่ก็เอาแต่ว่าผมโง่อ่ะผมมันโง่ที่ทำอะไรไม่คิด ผมมันก็ไม่มีสมองแบบที่พี่พูดนั่นแหละคอยดูเถอะคนโง่อย่างผมนี่แหละที่จะทำให้พี่ตกหลุมรัก จนไม่กล้าว่าอะไรผมอีกเลย แล้วพี่จะคอยดูนะทำไม่ได้อย่างที่ปากพูดแล้วกัน ตอนเล่นมันไม่ใช่ผมตอนเล่นผมแบบว่าผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ผมคิดแค่ว่าแบบตามบทเลยครับผมคิดไปตามบทเลย คือเป็นเรน100%ใช่ผมเป็นเลน100%สมูทกว่าที่คิด ใช่สมูทกว่าที่คิดจริง มีตอนแรกกระตึกกระตักนิดหน่อย เพราะว่าตีตูดเนาะแต่ว่าหลังจากลงมาแล้ว โอเคเลย เจ็บไหมตอนโดนตี เจ็บครับไม่ต้องผลักผมเลยอ่ะตอนแรกผมกำลังจะดิ้นออกอยู่แล้วไม่เห็นต้องผ่านมันแรก ตอนแรกคิดว่าจะตีแค่แบบที2 ทีอ้าวมีครั้งที่3เพราะว่าอันเนี้ยเรียกว่าเห็นครบแล้วนะสมูทกว่าที่คิดจริงๆมันมีแค่ใช่แค่ช่วงแรกๆด้วย สวัสดีครับผมวอร์มครับผมชลธรตั้งอมรรัตน์ผมเล่นเป็นมหาสมุทรครับคู่กับต้องรักเรื่องต้องรักมหาสมุทรครับผมเล่นคู่กับพิวครับผม สวัสดีครับชื่อพิวนะครับณัฐกรอ่อนน้อมเล่นกับบอมครับพิวเล่นเป็นต้องรักครับโอ้ฮาร์ดแอคติ้งผม
โอเคก่อนหน้านี้กังวลมากเลยครับแต่พอได้แสดงจริงๆอะรู้สึกว่าดีทำเต็มที่อยู่ในเกณฑ์ที่รู้สึกว่าไม่แย่ มาอ่านบทแล้วเป็นไงบ้าง ตีความยังไงครับ ผมรู้สึกตัวมหาสมุทรจะมีความนิ่งสุขุมหน่อย แต่ก็มีความแอบกวนๆด้วย ไม่มีความขี้เล่นเลยแต่เหมือนแบบอาจจะมีความเล่นนิดเดียว แต่ว่ามีความสุขุมมากกว่า ตอนเล่นคู่ก็รู้สึกว่าตอนแรกจะมีความติดขัดนิดหน่อย แต่พอได้เริ่มพูดคุย acting กันจริงๆ ก็มีการปรับอะไรกันเยอะอยู่ เพราะแบบอาจจะมีการเล่นเร็วไปช้าไป หรือใช้พื้นที่น้อยไปหน่อยก็แบบทำเรียกว่าอะไรบล็อกช็อตให้มีทำตรงนี้นะครับ ส่วนของผมนะครับก็จะเป็นฟีลแบบรู้สึกว่าเป็นพึงเวียงอารมณ์แบบหงุดหงิดหงุดหงิดเขาตลอดเลยอย่างเงี้ยครับทำอะไรเขาก็รู้สึกหงุดหงิดไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับใช่ เพราะว่าน้องได้บทเป็นมหาสมุทรที่นิ่งๆ จริงๆมหาสมุทรกวนตีนมากเลย เอาหรอครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเอาที่เราตีความมาดีกว่า เอาที่ทำกันบ้าง โหวามเล่นดีครับเล่นดีผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสดงได้ดีนะสีหน้าแววตาอารมณ์เขามีความจริงจังมากก็เลยรู้สึกว่าก่อนที่เราจะแสดงกันเราก็มีการเตรียมซ้อมกันหลายรอบซ้อมกันแบบว่าถ้ามีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งซ้อมทุกวินาทีเลยตอนแรกบอกว่าอันนี้รอบสุดท้ายนะไม่เล่นต่อผมก็เล่นต่อเพราะผมรู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดรู้สึกว่าใช้เวลาทุกนาทีก่อนที่จะมาได้เล่นจริงทำดีที่สุดเพราะรู้สึกว่าถ้าเสียแบบไปแค่5นาทีหรือ10นาทีอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยทำไม5นาทีถึง10นาทีนั้นถ้าเกิดเราซ้อมมันอีกนิดมันอาจจะดีกว่าก็ได้กลายเป็นว่าพอเราทำเต็มที่ทุกวินาทีเราก็รู้สึกว่าโอเคคุ้มแล้วที่ได้ทำ and action เกกาว่ะหลบดิ เสื้อยับ ไม่ต้องฉันจะไปชงกาแฟหลบ เดี๋ยวผมทำให้ บอกว่าฉันจะชงเองออกไป คุณไม่นั่งตรงนู้นเถอะ ทำอะไรเนี่ย ผมบอกให้คุณนั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปทำให้ อะไรวะบอกว่าจะถามเองทำไมต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้วะเนี่ย ผมว่าพิวแสดงได้ดีในบทของต้องรัก รู้สึกแบบสื่อผ่านอารมณ์แบบความขี้น้อยใจขี้งอนออกมาได้น่ารักดี จนมีผมหลุดไปหอมแก้วเขาด้วย นี่ไงล่ะ นี่มันบ้านฉันเว้ย กาแฟได้แล้วครับ รีบทานเถอะเดี๋ยวมันไม่ร้อน อ๋อ คุณหงุดหงิดผมอยู่นี่ เดี๋ยวผมออกไปให้พ้นหน้าคุณเอง เดี๋ยว นายหนีฉันไปไหน นายทิ้งฉันเหรอ ผม รับสิ ครับ ครับผม เดี๋ยวผมออกไปรับครับ เดี๋ยวผมออกไปรับของก่อนนะครับ ถ้าผมกลับมา ผมขอ จะพูดอะไร พูดให้จบดิ ผมของ้อคุณได้ไหม ไปดิ เดี๋ยวผมรีบมานะ วอร์มมาหอมแก้มก่อน แล้วตอนนั้นเป็นอิมโพไว้ที่แบบก็น่าตกใจน่าตกใจแล้วก็แบบเฮ้ยคือสีหน้าเรารู้ได้เลยสีหน้าตอนนั้นมันออกมาจากเราจริงๆ เรามันเป็นแบบงงจริง ๆ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ใช่การแสดงด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นใครสักคนมาหอมหน้าเราตอนนั้น ในมูดตอนนั้นรู้สึกผมอยากหอมเขา เพราะว่าเขาให้อภัยผมแล้ว ผมก็เลยแบบเอ้ยหอมหน่อยแล้วกันแล้วค่อยมาง้อต่ออะไรประมาณเนี้ยครับแต่บางครั้งก็ยิ้มตามดูชอบอยู่ ใช่ไหมเขาคุยกันอยู่เลย มหาสมุทรซีนนี้เกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่าซีนก่อนหน้านี้คือเขาเห็นผมกับเพื่อนแล้วเขาหึงผมรู้อยู่แล้ว แต่ผมก็พยายามง้อเขาแต่ผมตีความว่าผมเป็นคนนิ่งๆก็เลยแบบไม่ได้ออกรีแอคอะไรเยอะก็เลยเป็นคนนิ่งๆแบบพยายามทำนู่นทำนี่ให้แต่ไม่ได้แสดงออก แต่พอสุดท้ายเนี่ยผมพยายามแบบเนี่ยเดี๋ยวผมไปหยิบของก่อนนะแล้วเขาดูแบบใจอ่อนแล้วผมก็เลยแบบที่จริงไม่ได้เตรียมมาว่าจะต้องหอมแก้มผมส่วนเฮ้ยจังหวะนั้นผมอยากหอมเลยแล้วค่อยไปผมมาง้อต่ออะไรประมาณเนี้ยครับ ใจมากโดนหอมแก้ม อันนี้คือไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมเมื่อกี้ก็ตกใจเลยคือพูดเลยไม่ออกเลย เขางอนผมที่ผม เออ ก่อนหน้านี้ผมไปเที่ยวกับเพื่อน เยอะเกินหรืออยู่กับเพื่อนเยอะเขาหึงไงผมเลยต้องมาง้อเขาในซีนแรก แต่เทคที่2ไปดูเองเพราะเปลี่ยนใหม่หมดเลย นั่นแหละครับก็ตามที่เห็นเลย ผมรู้นะ
ว่าผมอาจจะสนิทกับเพื่อนมากไปหน่อย แต่ผมบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรไง คุณเลิกงอนผมได้แล้วนะฮะ ไม่ นี่ผมง้อเอาใจคุณอยู่นะเนี่ย อยากไปก็ไปกับเพื่อนดิ ไม่ต้องมาจับ ถ้าผมจะไปกับเพื่อนแล้วผมจะมาอยู่กับคุณทำไมฮะ เพราะว่าผมอยากให้กรรมการมีการเซอร์ไพรส์เพราะส่วนมากกรรมการเซอร์ไพรส์ผมนี่ผมเซอร์ไพรส์กลับเปลี่ยนบทใหม่หมดเลย ไม่ใช่จริงๆผมลืมบทผมเลยอิมพอไว้ใหม่หมดเลย ก็อิมพอไว้ตามกันนะครับก็งึกๆงักๆเหมือนกันเลยตอนนั้นนะ ใช่ เล่นกันปะ ไม่ ทำไงให้ดีกันล่ะฮะ ง้อ ชอบโดนตัวเหรอ ง้อมากแบบนี้ ชอบไม่หอมแก้มเหรอฮะ ไม่อย่าฮะออกไปแบบนี้ ถ้าหอมแก้มเหรอ ไม่ คุณยิ้ม พอเลยนายจะไปกับเพื่อนนายก็ไปกับเพื่อนเลย ผมไม่ไปกับเพื่อนแล้ว ผมจะอยู่แค่กับคุณ ดีไหม ไม่ดีออกไปเหม็นนายไม่อาบน้ำตอนเช้าเลยอ่ะ ฮะผม ฉันจะไปกินกาแฟ ตอนเช้าอ่ะ ไม่ นะครับ หลุด ก็คือบทไม่ต้องละ ไม่ต้องแล้ว เฮ้ยแต่จริงๆได้โอเคโอเค เขินอ่ะไม่มีคอมเมนต์อะ เอ้ยแต่น่า ดู รัก แล้วเหมือนเล่น นะ เหมือนเขินกันจริง ๆ เลยอะเมื่อกี้อะ เขินจริงครับเมื่อกี้ เพราะว่าอะไรเพราะผมต้องบททั้งหมด เมื่อกี้แบบเฮ้ยแบบอึ้งๆกันนิดนึงเพราะมันไม่ใช่ตามบทเลยเราก็เลยแบบชะงักนิดนึงแต่ก็แบบเขินจริงรู้สึกแบบ ผมเลยเอาสถานการณ์ก่อนหน้าที่แบบเขารู้ว่าผมไปกับเพื่อนผมเลยเอาอันนั้นมาใส่อันนี้มาหมดเลย อร่อยพริบดีนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้ตรงกับบทหรอก แต่ว่าแก้ปัญหาได้ดี ใช้คำนี้แล้วกัน ครับ ผมดูจากรีแอคชั่นหน้าของกรรมการแต่คนผมคิดว่าออกมาได้ดีนะตั้งแต่รอบแรกเพราะว่ามีหลุดหอมแก้มไงเขาเลยแบบชอบเลย ส่วนที่ 2 ก็อาจจะบอกว่าก็ดีนะที่อิมพอไว้แต่ว่าอาจจะแบบตบเข้ามาในบทบ้างนิดนึงก็ดีใช่ครับ ปรากฏว่าเป็นไงพอหอมแก้มไปรอบแรกเสร็จอะรอบ2อะยิมโฮไว้จนแบบหอมแก้มช้ำเลยนะ ไม่ใช่นะ ไม่จริงผมไม่ได้อยากหอมแก้มเขาอยู่แล้วถึงกับผมอยากจะหอมก็เถอะอะไรอ่ะ โอ้ ไม่มีอะไรนะ คนนี้ตาสวย ถ้าการแสดงน้องเล่นดีมาเลย เหมือนผ่านการแสดงมาเยอะ คนนี้ตาโต เจนคิดว่าคนนี้อาจจะต้องเสริมกระดูกกรามแล้วเขาจะดูแบบแมนขึ้นอีก จะดูหล่อขึ้นอีกของเจนแอบเก็บไว้ ใช่ เหมือนกันค่ะ น้องน่ารัก เก็บไว้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องใหม่บางแต่สำหรับพี่ว่าความใหม่ของน้องอ่ะ มันมีความสด ยังต่อไปได้ บางอย่าง เจนว่าปรับจมูกอีกนิดนึงแต่ต้องเอาแบบธรรมชาติคนเนี้ยเพราะต้องรักษาความน่ารักของเขาไว้ ใช่ เพราะน้องน่ารักมาก ใช่เป็นไทยหมาเด็ก ฟิลนั้น ไม่เป็นไทยหมาเด็ก แต่คนเนี้ยน่าสนใจ เขามีความเป็นเหมือนนายแบบเนาะ ใช่ใช่ สูง สูง มีความเหมือนเป็นนายแบบ ทีเนี้ยมันอาจจะต้องแบบถ้าปรับให้หน้าสั้นลงอาจจะปรับให้สั้นลงแค่นิดเดียว นิดนึงแล้วก็เพิ่มมุมกรามหน่อยเพอดูด้านข้างช่วงกรามเขาแบบปรับให้มันมีเหลี่ยมมากขึ้น ให้กรามมุมกรามอะมันต่ำลงมาแล้วเจนคิดว่ามันจะสูงส่วนขึ้น เพราะว่าพงไม่เด่นอ่ะพงไม่เด่นเรามาจำไม่ได้ จำไม่ได้ ใช่ จำไม่ได้จริงพอมาดูรูปปุ๊บเราก็นึกหน้าไม่ออกว่าคนไหน อืม จริง ๆเขาเป็นคนที่โครงหน้าสวยนะคะ อืม โครงหน้าสวยคนเนี้ยก็ปรับแค่จมูกให้เชิดขึ้นนิดนึงให้ดูโด่งขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ถ้ามองด้านข้างอะจมูกเขาไม่ค่อยรับกับหน้าเท่าไหร่จมูกแต่จริง ๆ แล้วอันนั้นน่ะมันควรจะเป็นเอกลักษณ์ทำให้เราจำได้สำหรับเจนนะ ค่ะ แต่กลายเป็นว่าเราจำเขาไม่ได้แม้กระทั่งหูที่ออกมาเราจำไม่ได้มันอาจจะเป็นเพราะว่าอินเนอร์ที่มาจากข้างใน มันไม่ชัด คิด ขนาด ว่า นั้นมันไม่เห็น ใช่ คนนี้ชอบ คนนี้เล่น ชอบ ดี การแสดงคนนี้เล่นดีเลย อ้าวคนนี้อยู่ในลิสต์ที่เราแอบคัดไว้ อ๋อ เราจะคัดไว้ใน คนนี้ นี้ เล่นโอเค แต่แค่ไอ้ที่สองอะ ฟินแฟนไม่ได้ เออ ฟินแฟนไม่ได้แต่เล่นดี อันนี้คนนี้เล่นดีมาก คนนี้เล่นดีมาก มันก็ แต่จริงๆหล่อพัดถ้าเขาปิดอย่างเงี้ยพัดบน ใช่ใช่เขาดูหล่อมาก ตอนที่เขาเห็นในกล้องก็ดูหล่อ ติดข้างล่างนิดนึงอะค่ะมีเก็บไว้ในลิสต์เหมือนกัน ใช่ไหมคะคือคนนี้จริงๆอะปรึกษาต้องบอกก่อนว่าศึกษาพี่เจนมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่แบบกี่คนนะ100 คนแร รอบ100 ก คน ใช่ 14 คนจนวันนี้ก็ยังแบบพี่เจนว่าคนนี้ทำได้ไหม ถามว่ายาก ก็จะแอบยากนิดนึงเขาจะมีความแบบขาดเกินคือมันติดตรงที่เจนติดอยู่อย่างเดียว ค่ะ คือหน้าเขาค่อนข้างกว้าง อืม กว้างแล้วแนวขมับเขากว้าง อืม พอกว้างเสร็จปุ๊บอะมันจะไม่สามารถจะบีบเข้ามาเล็กกว่านี้ได้ เพราะมันต้องเอาตามแนวขมับอันเนี้ยส่วนที่ยากนะทีเนี้ยมันก็จะต้องอยู่ตรงพาร์ทช่วงกรามละช่วงกรามเขามุมกรามเจนว่าเขาได้ จริงๆแล้วก็ได้แต่บางมุมอ่ะมันจะดูตาเหมือนจะมากองกันอยู่ข้างใน อืม เพราะด้วยความที่หน้าเขากว้าง เราอยากบีบหน้าให้เขาแคบลงไปกว่านั้น แต่มันทำไม่ได้ มันจะได้แค่พาร์ทที่แบบเหล่ากระดูกกรามให้มันบางลงได้แค่ส่วนพาร์ทด้านเนี้ยแต่ด้านหน้าตรงช่วงข้างเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นว่าเขาเล่นได้ไหมได้ในความรู้สึก ได้สำหรับเมย์เขาเล่นได้
ยังป แต่ รับ เจน ได้ แอบชอบความมีเสน่ห์ของเขา ชอบ energy เขา ใช่แล้วพอมองปุ๊บเรารู้สึกว่าคนนี้มันดูโดดเด่น มันดูโดดเด่น คนนี้ยังไงคะ มาเป็นแพทเทิร์น ไอช่วงนอกบทนั่นแหละไอช่วงอีโมไว้เขาอะผมรู้สึกว่ามันเจอธรรมชาติที่มันโอเคอยู่นะที่มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาบท ใช่แต่ตอนเข้าบทอะก็เป็นสแตนดาร์ดโมโหทั่วไปเลย จริงๆว่าเขามีความน่ารัก เพราะว่าคนเนี้ยเมย์อะคุยกับน้องว่าแต่น้องต้องลดน้ำหนัก ใช่กับโครงหน้าเขาไม่เท่ากัน แอบมองหลายๆมุม เนี่ยเราจะดูไม่ออก คนนี้มีความคล้ายคนเนี้ย ใช่ หน้าเขาจะคล้าย เดียวกันเลย เป็นคล้ายทรงเดียวกัน แต่อันเนี้ยเป็นคู่เดียวในวันนี้ที่รู้สึกว่ามันเข้าคู่ เอานี้คือเข้าคู่ที่สุด ล้อเนี้ยก็คือเหมือนเขาไม่ค่อยมั่นใจช่วงหน้าผาก มากๆ เขา ดู ก็เลย ออกเลย ทำ ใช่ ผม ไหม ล คะ งมาปิดไว้ใช่ค่ะ ก็ยังบังอยู่ ลงมาปิดจริง ๆเขาเป็นคนน่ารักนะแต่จะรู้สึกว่าขาดแค่ความมั่นใจ พอเขาไม่มั่นใจปุ๊บเสน่ห์มันบางอย่างมันหายไป แต่ก็ใช่ คู่เดียวที่รู้สึกเข้าคู่ ใช่ เข้าคู่ เอาละค่ะก็ผ่านไปแล้วสำหรับช่วงแรกนะคะ ที่มีการแสดงของน้องๆไปแล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวจะขอบอกรางวัลของผู้ชนะก่อนเนาะว่าการแคสติ้งของเราในวันนี้นะคะ เราจะหาผู้ชนะทั้งหมด 2 คน ซึ่ง 2 คนนี้ก็คือจะได้ไปปรับบุคลิกภาพที่เกาหลีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แต่สำหรับน้องๆคนไหนถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ชนะของเรานะคะ ก็ยังจะได้รับส่วนลดจากทาง DA นะคะทั้งหมด 50% ค่ะแล้วสำหรับการทำผิวและหัตถการเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ 50-80% เลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่เจนและ DA ด้วยนะคะโอเคแล้วถ้าพี่เจนมานั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วต่อไปเราจะให้น้องๆแต่ละคนได้มาให้พี่เจนดูหน้ากันนะคะจะได้ลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องปรับบุคลิกของเราปรับรูปหน้าของเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเนาะ เมื่อใบหน้าคือด่านแรกที่หลายคนต้องก้าวผ่านเพื่อเอาชนะความไม่มั่นใจการปรับลุคจึงกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมตัวตนให้โดดเด่นขึ้นวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนภาพลักษณ์และเพิ่มความมั่นใจจาก DA Plastic Surgery โรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำจากเกาหลีใต้คุณเจนขวัญอินทวงศ์ Chief Executive Consultant ที่มามอบคำแนะนำหลักให้กับชายหนุ่มทั้ง 13 คน แต่หน้าเขาดูเหมือนแบบแนวไอดอลเนาะไอดอลเกาหลีเป็นลักษณะแล้วหุ่นโครงสร้างเป็นลักษณะไอดอลเลยอะถ้าถามพี่ก็แอบมองตอนที่นั่งดูเรา acting ใช่ไหมก็คือผนังกั้นจมูกตรงเนี้ยมันยุบเข้าไปมันต้องดึงออกมาแล้วมันก็เลยทำให้ปีกอะต่ำกว่าแต่พี่ไม่รู้ว่าตอนก่อนเสริมมันเป็นยังไงว่าชั้นตาของเขาฝั่งเนี้ยมันขึ้นจะชิดกับคิ้ว ใช่ชั้นตาฝั่งนี้ใหญ่กว่าฝั่งนู้น ใช่ชั้นตาไม่เท่ากันด้วยแต่ตาข้างเนี้ยมันอยู่สูงกว่าอีกข้างหนึงทำชั้นตาให้มันเท่ากันอาจจะแบบปรับชั้นตาให้เท่ากันปรับกล้ามเนื้อตาเพราะตาข้างนี้จะดูเหมือนขี้เกียจพี่มองว่าทำโครงหน้าแล้วก็ปรับตาลองหันข้างดูจมูกได้ไหมคะแต่จมูกเขาหล่อแล้วอะมันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วมันดูเป็นธรรมชาติคือปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วเราจะดูแบบดูไม่โบ๊ะแต่พี่ยังมีความรู้สึกว่าเราอะพี่ชอบมุมกรามของเราเวลามองด้านข้างแล้วมันขึ้นกล้องมากเพียงแต่ว่าหน้าตรงอะมันดูบาดอาจจะต้องปรับมันไม่ได้ปรับแค่มุมกรามมันปรับความหนาของกรามตรงเนื้อตรงนี้แหละมันอาจจะมาจากกล้ามเนื้อต้องไปดู CT สแกนตัดกล้ามเนื้อกรามในกรณีที่กล้ามเนื้อกรามมัดใหญ่แต่มันไม่สามารถตัดออกได้หมดนะต้องตัดได้แค่บางส่วนแล้วก็เหล่ากระดูกกรามให้มันบางลงสำหรับพี่แบบตาสวยแต่ชั้นตาฝั่งนี้มันจะมีหลายชั้นอาจจะต้องทำชั้นตาใหม่แต่ทำชั้นตาเล็กๆไม่ต้องเอาใหญ่ไม่ต้องเอาชัดทำให้เหมือนข้างนี้แต่ว่าให้เล็กแบบข้างเนี่ยแต่ต้องเล็กลงอีกพอเล็กลงอีกปุ๊บมันจะดูแบบละมุนขึ้นความรู้สึกพี่ลองหันข้างตัดด้านข้างจมูกสวยแล้วนะแต่หน้าตรงอะลองเงยหน้าให้เห็นรูจมูกอาจจะต้องลดปีกจมูกนิดนึงมันจะได้ปีกจมูกมันจะได้เล็กลงแล้วก็ปลายอาจจะต้องปรับเชิดขึ้นไปนิดนึงเพราะตอนนี้เหมือนกับมันตกนิดเดียวไม่ต้องเยอะปรับแค่องศาแล้วก็เหล่าช่วงเนี้ยก็คือพี่มองว่าเหล่ากระดูกตรงเนี้ยให้มันเล็กอาจจะเป็นเคสที่พี่ว่าไม่ต้องเสริมซิลิโคนแค่ปรับปลายจมูกเป็นศัลยกรรมแค่ปลายจมูกทำชั้นตาแล้วก็ทำโครงหน้าก็คือจบจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ความพยายามของเราถึงเราจะไม่ได้ไปต่อในรายการนี้หรือว่าเวทีนี้แต่ว่าอย่าท้อค่ะมันยังมีแบบโอกาสครั้งต่อๆไปสำหรับทุกๆคนอยู่ให้สู้ๆอย่าท้อค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ตรงนั้นเหมือนกันค่ะ